สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงนิชาภาภูมิคำเรียนอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่2โรงเรียนบ้านหนองอ้มค่ะ เรื่องที่หนูสนใจคือทำไมเคาะขวดจึงมีเสียงค่ะ วันหนึ่งหนูเดินเก็บขยะไปเจอขวด หนูจึงก้มลงเก็บช้อนก็หล่นไปโดนขวด เอ๊ะ ทำไมขวดถึงมีเสียงดัง ทำให้เกิดความสงสัยว่าทำไมเมื่อช้อนโดนขวดถึงมีเสียง จากความสงสัยนี้จึงอยากค้นหาคำตอบว่าทำไมการเคาะขวดจึงเกิดเสียงดังขึ้นทำไมเคาะขวดจึงมีเสียงขึ้น นี่คือขวดที่หนูเก็บมาได้ นี่คือน้ำผสมสีที่หนูจะเอามาเทใส่ขวดค่ะ นี่คือขวดไว้ที่1หนูจะเทประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้ค่ะแล้วปิดฝาไว้ก่อน นี่คือขวดใบที่2หนูจะเทน้ำใส่ครึ่งขวดนะคะ ประมาณนี้นะคะแล้วปิดฝาไว้ค่ะ นี่คือขวดใบที่3หนูจะเทน้ำเกือบเต็มขวดนะคะ และปิดฝาไว้นะคะ ขวดใบที่1ขวดใบที่2ขวดใบที่3มาฟังเสียงเคาะขวดกันนะคะ สังเกตเสียงที่เกิดขึ้น จากนั้นนำมาเปรียบเทียบว่าเมื่อปริมาณน้ำต่างกัน เสียงที่ได้ยินเหมือนหรือต่างกันอย่างไร ขวดใบที่1ขวดใบที่2ขวดใบที่3จากการทดลองเคาะขวดที่ใส่ปริมาณน้ำต่างกันพบว่าเมื่อเคาะขวดจะเกิดเสียงดังขึ้นค่ะและเมื่อปริมาณน้ำในขวดแตกต่างกันเสียงที่ได้ยินก็จะแตกต่างกันด้วยค่ะจึงสรุปได้ว่าการเคาะขวดทำให้ขวดเกิดการสั่นสะเทือนและเกิดเสียงขึ้นมาปริมาณน้ำในขวดมีผลต่อเสียงที่เกิดขึ้นค่ะขวดที่มีน้ำน้อยเสียงจะแหลมส่วนขวดที่น้ำเต็มเสียงจะทุ้มค่ะเสร็จแล้วค่ะพรุ่งนี้หนูจะไปเล่าให้เพื่อนๆและคุณครูฟังค่ะสวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงนิชาภาภูมิคำค่ะวันนี้หนูจะมาสรุปเรื่องทำไมเคาะขวดจึงมีเสียงดังให้คุณครูและเพื่อนๆฟังค่ะหลังจากการทดลองสรุปได้ว่า 1. ขวดน้ำเกิดการสั่นสะเทือน 2. ขวดน้ำเกิดเสียงดังขวดน้ำที่มีน้ำน้อยมวลโดยรวมน้อยสั่นได้เร็วความถี่สูงจะมีเสียงแหลมขวดที่มีน้ำมากมวลโดยรวมมากสั่นได้ช้าความถี่ต่
จะมีเสียงทุ้ม หนูขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ